อากาศกันค่ะทุกคน เบิ่งเอารถพี่น้องพายุล่มมาอีกแล้วจ้ะมื้อนี้นะวันอาทิตย์เนาะเสียงลมไม่ก็ยังค่ำไอ้นี่ไปอยู่ฟ้าหัวบ่ค่ำบ่ได้เอาเก้าอี้กับถังน้ำตั้งพร้อมลมแห้งคักพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่สินอนหลับอีกบ่บุนี่เนี่ยผ้าคลุมมอเตอร์ไซค์กับปิวเด้อเมื่อกี้นี่ฝนตกเลยจ้ะตกแห้งครับแต่คนก็ยังยางอยู่นะเพิ่นยางออกกำลังกายคิดเบิ่งว่ากระถางต้นไม้กระถางใหญ่กระถางเล็กเอ้ยหยังก็กระถางปูนล่มเมื่อกี้นี่จนว่าได้ขยับมาติดฝาบ้านลมแห้งค่ะอากาศบ่ดีเลยฟ้ารถพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่ได้ยินเสียงเครื่องบินลงแล้วจ้ะตอนนี้บ่มีเครื่องบินเนาะเครื่องบินบ่ลงดูแลรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละหนาวสิเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวฝนสิตกขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ